นะคุณหมอเลยเถอะมันมีมดอุ้ยชิวๆไม่ เห็น เกิน เหรอ เฉลี่ย หู แล้ว ไวมากเลยไม่รู้ เดี๋ยวห้ามโดนเดี๋ยวก่อน นั่งลงนี่ท่านนี่ลงไปอะหมอจับไม่ไหว เดี๋ยวกันจ้า นี่เลยนะใช้เนี่ยที่เลยนะรู้ป่ะกลับไปอาจจะมีซึมวัน2 วันหลังทำวัคซีนนะคะ รู้แล้วดุงโอ้ดูเท้าฉันนี่ขาเปียกแล้วตรงนี้นี่ขาเปียกน้ำนี่อาบน้ำเย็นสบายน้ำเย็นสบายโอ้ยแล้วไปไหนอ่ะนั่งลงสิดูเท้าเลยนั่งลงทำเลยทำเลยก้นเลยนี่ก้นเนี่ยเนาะ
เงยหน้าขึ้นมาจะกินทำไงก่อนอ่ะไม่ใช่จะกินเลยทำยังไงอะไรเนาะนี่จะกินไอติมเหรอทำไมหางต้องใส่ตลอดเวลาเนี่ยเดี๋ยวก็ได้กิน เดี๋ยวแล้วกันอ้วนแล้วกันกลัวไม่ได้กินเอาหนูเอาอะไรหนูเอาใส่โคนเหรอท่านี่นี่จะกินไอติมรถมาจะไม่ได้รถกันจะยินกันอยากจะกินไหมอยากกินไหมกินใช่ไหมกินใช่ไหมลูกอยากจะกินไอติมงานกินเยอะไม่ดีนะอันนี้งานกินเยอะไม่ดีบอกกินเยอะไม่ดีพี่งับมือแม่รอนาจะกินไอติมมันนาช่วยนี่จะกินไอติมนี่ตังเราอยู่ไหนตังเราอยู่ไหนตังเราอยู่ไหนมาแล้วโอ้ยเป็นอยู่หางจังเลยโอ้ยเดี๋ยวอันนี้สแกนนะคะเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนอย่าพึ่งอู้ยมันไม่ใช่โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยนั่นยังไงเสียนั่นยังไงยังไงยังไงอยากสวมหูแล้วมั้งด้วยเหรอเอาแล้วทีนี้โอ้ทีนี้แกล้งแม่ลูกโอ้ยkhông anh mấy chắc vai chắc mắt chắc chắc là tôi này chị lúc mà trong lúc mà trong nhà này nè
นี่มากินทุเรียนจริงๆกินแต่ไปไม่เหลืออะไรยี่อะไรเอาหมดนะเอาลูกเสือเอาหมดนะมันเยอะมันเยอะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหาอะไรอีกหมดแล้วอะไรมันไม่มีหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยอะไรมุดอะไรเดี๋ยวไหนเดี๋ยวเกี่ยวมุดหันมาอันมาใช้กล้องสิลูกแม่อะไรจะทำอะไรทำอะไรเรียนท่าอะไรทำอะไรนะมันเนี่ยมากอดขาแม่ทำไมเดี๋ยวอันนี้อันมือแล้วแม่ละมันชับไหลชับอันมือละอันมือแม่ละชับนี่กินชับนี่กินชับผมก็ไม่เกินเธอนี่กลัวไม่ได้กินอะไรขนาดนั้นไม่หรอกไม่เราไม่ขยับมาข้างหน้าขยับมาข้างหน้ากล้องบ้างไปเลย
ได้แล้วเห็นมันตรงนี้เนี่ยมาโชว์ความหล่อหน่อยสินั่งลงมาดะมาโชว์ความหล่อแล้วนั่งนี่ก็จะกินขนมโชว์ความหล่อบ้างหรอกไหมเนี่ยก็อยากกินแต่ขนมเนี่ยถ้าไม่เอาขนมล่อเนี่ยก็ไม่นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเนี่ยต้องเอาขนมล่องั้นดูสิมองขนมอร่อยนะคะทำอย่างนี้อะไรสิไข่จิ้มไข่จิ้มเต็มขาเต็มพื้นใส่เต็มหน้านะเดี๋ยวกันไปใครที่ซื้อหนูว่านั่งรอกันก็ขายที่ตรงนี้ขายที่ตรงนี้มาทำอะไรครับเข้ามาทำไหนทำไหนโอ๊ยอะไรโอ๊ยอะไรเสียงโอ๊ยเสียงกันอะไรเย็นอะไรกัน